ทุกคนวันนี้ฝนตกนะทุกคนตอนนี้กำลังตกอยู่นะทุกคนฝนตกแล้วทีนี้เราก็กระทะเราก็จะโดนฝนนะทุกคนเราก็ต้องปีนขึ้นมากลางร่มอยู่ข้างบนนะทุกคนบ้านยังไม่เสร็จทุกคนยังไม่มีตังค์ต่อเติมอีกเอาแค่นี้ก่อนทุกคนฉันผู้ที่ชอบปีน